สุดน่ารักอันนี้นะคะเพียงซื้อ Matte Resistant 6 แท่งสีไหนก็ได้นะคะและที่สำคัญอีกแล้วอย่าลืมกดรับของแถมเข้าตะกร้าก่อนที่จะชำระเงินขอโทษได้ไหมล่ะเมื่อกี้คือใช้หนูเอาฝาไปด้วยไม่หรอทิชชู่อยู่ไหนอ๋ออยู่ในนี้นี่ฉันจะให้เธอดูมีเธอคงไม่เข้าใจฉันไม่เคยใช้เลยลิปเบนเดอร์คืออะไรอ่ะใช่ไหมเธอมันเป็นแบบนวัตกรรมใหม่ก็คือจะบอกว่าปกติเวลาเราใช้ลิปสติกใช่ป่ะเราต้องเบลนด์ด้วยนิ้วแต่ว่าเนี้ยมันใช้ทำหน้าที่แทนนิ้วคือแบบเบลนด์เข้าไปที่ปากตรงเนี้ยได้เลยแล้วก็ให้มันแบบจมูกบานละแล้วก็กดตรงนี้ทุกคนเอางี้นะถ้าฉันทาลิปจมูกฉันจะบานแต่ว่าหนูขายลิปหนูต้องเปิดเห็นปากด้วยเมื่อกี้มันบานจมูกอะดิโอเคลิปเบลนเดอร์อันนี้นะคะทุกคนเมื่อซื้อ Matte Resistant 6 แท่งนะคะได้รับฟรีกระเป๋าผ้าทวีตแบบนี้นะคะน่ารักอะไม่มีทิชชู่นะมีแค่กระเป๋าแล้วก็น่ารักจังน่ารักจริงแล้วก็มีลิปเบลนเดอร์นะคะเฮ้ยโอเคโปรต่อไปโพลารอยด์เป็นอะไรที่ทุกคนเฝ้ารอคอยกันอยู่แล้วนะคะสำหรับโพลารอยด์ในทุกๆไลฟ์ของ L'Oreal นะคะก็คือจำไว้ฟังไว้ให้ดีนะคะก็คือกติกานะคะ 1. กดซื้อ Matte Resistant สีไหนก็ได้ 6 แท่งก็คือโปรเมื่อกี้แหละก็คือเลือกเลยนะคะว่าจะเอาสีไหน6 แท่งนะคะแล้วก็ใช้โค้ดในไลฟ์ที่เขียนว่าเฉพาะในไลฟ์เท่านั้นนะคะอันนี้ฮะอันไหนอ่ะสักครู่นี่ครับอันนี้ครับที่เขียนว่า live only อันนี้นะคะนี่ใช้โค้ดอันนี้นะคะแล้วก็เป็น5ออเดอร์แรกนะคะที่ชำระเงินตามเวลาที่กำหนดนะคะนับเวลาชำระเงินเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญถ้าอยากลุ้นคือจะบอกว่าถ้าซื้อ6 แท่งใช่ป่ะไม่ได้จะต้องลุ้นแค่โพลารอยด์จะได้กับ อันนี้ลิปเบนเดอร์แล้วก็กระเป๋าไปเลยแล้วก็ใครที่อยากลุ้นโพลารอยด์ก็จะได้ลุ้นโพลารอยด์ไปด้วยในตัวซึ่งเรายังไม่ได้บอกเวลาการชำระเงินนะเดี๋ยวเราจะให้ค่อยเผยไต่ออกมาทีหลังเดี๋ยวเราจะบอกสรรพคุณของลิปวันนี้ด้วยว่าแบบความเป๊ะความปังของมันคืออยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยทุกคนจะได้แบบตัดสินใจถูกหรือแบบตอนแรกคุณเราซื้อแท่งเนื้อสีนึงแล้วกันเพราะว่าสีประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดคุณได้ฟังแล้วเนี่ยคุณอาจจะแบบอยากซื้อเพิ่มก็ได้สุดต้องรวมแล้วเป็นเวลานั้นแล้วคุณค่อยชำระเงินในเวลานั้นเพื่อคุณจะได้ลุ้นโพลารอยด์ด้วยแล้วก็ได้ของแถมอีกมากมายแล้วเมื่อกี้อย่างที่พี่ลินบอกว่าถ้าเกิดคุณได้ของแถมแล้วเนี่ยแล้วคุณไม่กดในตะกร้าใช่ไหมคุณก็จะไม่ได้ของนะทุกคนอันนี้ขอย้ำอีกรอบนึงเราได้ลิปเบลนเดอร์ด้วยนะครับแล้วเวลาแบบทาลิปเราต้องใช้นิ้วแล้วแบบมันเดี๋ยวนี้มันไม่เก๋หรอเนาะแบบเราก็หยิบขึ้นมาแล้วก็ทาอะไรอย่างเงี้ยแทนขอดูหน้าคนเก๋ตอนที่มีลิปเบลนเดอร์หน่อยเอาดีๆถ้าเราทาลิปแล้วเบนด้วยนิ้วก็จะแบบต้องแบบเบนนึกออกปะขอโทษนะแค่ฟันขอโทษนะเอาดีๆเอาดีๆเบนลิปค่ะเอาเบนลิปโอเคเบนลิปมีค่ะเบนอย่างงี้แต่ว่าถ้าเรามีลิปเบนเดอร์ปุ๊บเราก็จะแบบเฮ้ยยังไงหรอสวยๆแล้วเก๋แต่หน้ามาเปียกมากเป็นไรก็คือมันเป็นทำไมมันเป็นอย่างนั้นเราชอบที่จับผมแบบเหมือนเปิดม่านนั้นรู้สึกว่าเธอฉันมีสตรัคเกิลกับการตัดหน้ามาทุกคนก็ที่รู้กันมาตลอดก็คงจะรู้เพราะว่าฉันแบบหน้ามามันไม่ค่อยโคอร์ดิเนตลงปะไม่นะฉันว่าหน้ามาฉันอยู่คงที่ตลอดเวลาก็เปิดเสียงก็เดินใช้สเลปูไงล่ะไม่ต่อให้ไม่ได้ใช้สเลปูเหมือนกันเราทำยังไงเพราะว่าผมเธอไม่เอาไว้ตรงนี้เยอะป่ะถ้าเราไว้หน้าม้าหนามันก็จะเหมือนแบบโดนฟิกซ์ไว้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เพราะฉันเลือกที่จะเปิดแบบเปิดโหมดบางคือถ้าหวีมาหมดมันก็จะเป็นโหมดหนาแต่ถ้าเราเป็นหวีบางมันก็จะเป็นกึ่งบาร์โค้ดนิดนึงซึ่งถือว่าโอเคนะตอนแรกเราไม่คิดนะพอดูแต่เริ่มคิดแล้วเกลียดนะคะมีคนถามว่าโพลารอยด์มีซีเครตไหมแรงมากมันเป็นซีเครตอยู่แล้วคุณโพลารอยด์10 ใบมันมีใบเดียวบนโลกนะครับทุกคนมันซีเครตอยู่แล้วนะจ๊ะถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นก็ลุ้นไปนะคะใครได้ก็ดีแล้วใครไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องซีเรียสนะคะทุกคนเรามาพูดคุยเรื่องที่เราชอบกันก่อนคือเรื่องทั่วไปเฮ้ยช่วงนี้นะคะแบบทำไมเราไม่อยากจะอวดหุ่นเลยเอาดีๆก็ไม่ต้องอวดแล้วอันนี้คืออวดแล้วแต่ว่าคือรู้สึกว่าพอออกกำลังกายเยอะแล้วมันก็รู้สึกดีรู้สึกว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรรู้สึกเฮลตี้ขึ้นมีแรงมากขึ้นทำอะไรได้แบบกระฉับกระเฉงมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าใส่เสื้อผ้าได้ดีขึ้นเข้าใจอันเก่าๆเสื้อผ้าเก่าๆอย่างเงี้ยเพราะนี่เป็นคนชอบสะสมเสื้อผ้าไงแล้วอันเก่าก็ไม่กล้าทิ้งอะไรเงี้ยพอแบบ
ดีใจที่ได้กลับไปใส่ของเก่าๆบ้าง แต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งก็คือฉันว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเธอสุขภาพแข็งแรงขึ้น เพราะถ้าทำงานหนักอะดิแล้วถ้าเกิดว่าสุขภาพไม่แข็งแรงมันก็ลำบากนะทุกคนมันต้องดูแลตัวเองเยอะๆดิ ใช่ก็ด้วยแหละรู้สึกว่าหุยหนูปีนี้ก็เกิน25แล้วนะอันนี้ทุกคนไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมคือนี่ไม่เคยมองภาพตัวเองแบบในวัยเกินหมายความว่าไม่ได้มันจะตายนะหมายความว่าแบบไม่เคยเห็นภาพตัวเองตอนเกินอายุ25ว่าคิดว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรเราจะยังไงอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเราอยากจะพออายุมันมากขึ้นรู้สึกว่าอยากที่จะดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าอยากให้อยู่มีความสุขไปใช่สร้างความสุขให้คนที่เขารักเราอะไรอย่างเงี้ยอะไรจริงน่ารักชอบอยากให้ดาราศิลปินไอดอลทุกคนมีความคิดแบบนี้นะคะจะได้อยู่กันไปนานๆเราจะได้สร้างความสุขให้เราได้ในทุกๆวันนะคะเพราะว่าเชื่อว่ากลุ่มแฟนคลับมีทุกคนก็คือแค่อยากเห็นมิกสุขภาพยืนยาวไปเรื่อยๆนะคะทุกคนนี่คือเรื่องที่อยากจะคุยไม่แต่ว่าเธอแล้วถ้ารู้ตัวว่าเธอน่าจะดีขึ้นอ่ะจริงเหรอฉันอ่ะรู้สึกมีคนพูดไปก็อาจจะอวยหรอว่ามีคนบอกเยอะหรอไม่ทุกคนพูดว่าแบบแบบดูแบบเขาเรียกว่าอะไรเฟิร์มเหรอเขาเรียกว่าอะไรใช่ก็คือรู้สึกว่าหล่อขึ้นนะแบบหน้าเข้ารูปกระชับอาจจะเป็นเพราะว่า energy มันแบบฟุ้งออกมาฟุ้งแบบวงเล็บไม่ซ่านฟุ้งซ่านบ้านนิดหน่อยแต่ว่าไม่บอกใครนะคะอะไรอย่างนี้นี่เห็นไหมก็คือเรื่องออกกำลังกายเฮ้ยเธอรู้ป่าวว่าฉันก็เริ่มออกกำลังกายแล้วเว้ยเธอเชื่อฉันป่ะทำไมเธอไม่เชื่อฉันอ่ะไม่คือไม่จริงคือไม่เคยเห็นเธอแบบเธอลงหรืออะไรไงเพราะว่าเวลาฉันออกกำลังกายหน้าฉันอุเพราะฉะนั้นฉันไม่อยากให้ทุกคนเห็นว่าฉันอุแต่เชื่อหรือไม่จบไลน์นี้ฉันจะไปตีแบดใช้คำว่าที่คุณลินออกไปตีแบดอันนี้อยู่นิดนึงคุณเขาตีแบดค่ะจะบอกให้คุณลินเขาตีแบดบ้างไหมบ้างตีเยอะไหมอยากรู้ก็ตีทั่วไปแบบหวานเย็นน่ะนึกออกปะแบบพูดอะไรวะก็ตีทั่วไปหวานเย็นแบบไม่ได้จริงจังมากอ่ะคือถ้าใครเล่นจริงจังมากก็จะตีกับฉันแล้วก็จะหงุดหงิดอะไรเงี้ยต้องก็แบบคุณแม่หนูเล่นไม่ค่อยเป็นหนูตีสนุกตีไปตีแพ้งอนไหมไม่งอนแต่ว่าแบบแล้วที่นี่คนนี้เห็นแล้วคือประเด็นคือตอนเสิร์ฟแล้วแบบเสิร์ฟคือเป็นคนเสิร์ฟไม่ค่อยได้เว้ยเสิร์ฟทีปุ๊บจะนกแพบแล้วก็จะหน้าแบบหนูกดอะไรลูกฉันไม่ได้อยากเล่นแล้วทำไมยูนิเวิร์สนี้ไม่อยู่ข้างฉันให้ฉันเสิร์ฟได้เหมือนแบบตบแพ้ปุ๊บไม่ฉันไม่อยากเล่นแล้วแบบคืออะไรเมื่อกี้มันอะไรมันแปลกๆนั่นแหละมันแปลกฉันก็แค่จะบอกเธอว่าฉันจอยฟอร์สออกกำลังกายกับเธอโอเคแต่ว่าผมว่ามันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ดีในการดูแลตัวเองใช่ไหมล่ะนะคะพูดเรื่องต่อไปก็คือเรื่องWonder Mixland งานสุดแบบว่ามีคนถือเค้กไปให้อะไรอย่างนั้นไงพูดให้ฟังคร่าวๆสิเป็นงานวันเกิดที่แฟนคลับจัดให้ก็แบบเอาจริงนะนี่คือชอบคอนเซ็ปต์มากแล้วแบบพอไปเห็นสถานที่จริงก็คือแบบ Fairy Tale คือนี่เป็นคนชอบดอกไม้มั้งรู้สึกว่าพอแล้วเขาว่าเป็นดอกไม้จริงแล้วมันมีความแบบเหมือนในมันอะไรAlice in Wonderland ใช่มันเป็นฟีลนั้นเรารู้สึกว่าพอเห็นแล้วมันสวยดีแล้วสวยจริงแล้วก็มีแฟนคลับที่แบบว่าเหมือนเขาตั้งใจมาแบบแฮปปี้เบิร์ธเดย์เราก็ขอบคุณมากครับดีมากนะคะดูไปดูมาก็คล้ายๆงานแต่งไม่ได้ถึงอะไรมันถึงดอกไม้ค่ะดอกไม้เยอะมากแบบดอกไม้ค่อนข้างเยอะมากๆเพราะว่าแต่มันน่ารักจริงๆนะฉันดูรูปฉันรู้สึกเลยว่ามันน่ารักอ่ะมันเหมือนเข้าไปแล้วจะมีปีกครับแบบนางฟ้าตัวน้อยๆมีกะเข้าไปแล้วตัวเหลือแค่นี้จากที่เราแรกตัวเท่านี้เข้าไปแล้วตัวเหลือแค่นี้พี่บูเล็กมากนะคะจริงๆยังมีผลงานที่เราอยากจะอัปเดตกันต่อแต่ว่าเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันตอนท้ายเรายังมีเรื่องราวให้ต้องพูดคุยกันอีกมากมายนะคะตอนนี้เราไปพูดเรื่องสินค้ากันสักหน่อยดีกว่าเราจะพูดถึง L'Oréal Paris วันนี้ทุกคนเราจะมาขายลิปจริงๆจะบอกว่าวันนี้ถ้าใครมีปัญหาเรื่องเลือกลิปสติกเราจะมาช่วยกันเลือกให้กับทุกคนโดยเฉพาะ situation ต่างๆเพราะว่าวันนี้เราจะมีเกมตลกๆให้เล่นด้วยตรงที่ว่าเราจะมาท้าทายทักษะความเป็นบตบก.ของมิกแน่นอนอยู่แล้วว่าเราเป็นดาราล้ออยู่แล้วเราก็มีความเป็นบิวตี้บล็อกเกอร์ด้วยเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าผมเนี่ยจะเนรมิตคุณลินฉันเหรอเดี๋ยววันนี้ผมจะเนรมิตคุณลินในซิทูเอชั่นต่างๆงงทำไมถึงเป็นฉันน่ะก็เกมในวันนี้ไงมันเป็นเกมที่เราจะต้องให้กันละกันคือนี้ฉันจะเล่าให้ทุกคนฟังเป็นซิทูเอชั่นขำๆสมมุติว่าเราจะต้องเลือกลิปเข้าไปอยู่ใน1ซิทูเอชั่นเราจะเลือกลิปอะไรอย่างเช่นสมมุติเราจับขึ้นมาปุ๊บเราบอกว่าได้
เต้นบัลเล่ที่ซอยสมคิดหนึ่งตรงข้างแซงชิดลมเราจะทาลิปสีอะไรไปเต้นบัลเล่ตรงซอยสมคิดโหลิปเธอต้องเลือกฉันเลือกเธอหรือเธอเลือกฉันอ่ะดีต้องสลับป่ะจะให้ฉันฝ่ายเดียวมันก็โกกันไปป้ามีเธอน่าจะดีเอางี้อันนี้ว่าเมื่อกี้คือของเธอบอกว่าไปเต้นบัลเล่ที่ซอยสมคิดหนึ่งตั้งข้างนั้นจะลงทาลิปไปกินส้มตำปูปลาร้าที่ชิลที่ไหนดีไม่รู้อุบไปก่อนโอเคตอนนี้ให้มีคิดไว้ก่อนละกันนะคะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงกันเรื่องของ Matte Resistant นะคะ6เฉดสีใหม่เป็นเฉดชมพูนูดที่สุดจะจริงใจจาก L'Oréal Paris นะคะมาละเราถึงเวลามาละใครไม่จริงใจใครไม่จริงใจโอเคมามิกมาวันนี้ใครอาจจะเห็นสีที่ปากเราแล้วนะครับวันนี้ซูมอินเข้ามาฮะไปดิบอกเขาไปเลยเลขที่ออกคืออะไรหน้าตรงเฮ้ยสวยอ่ะนี่วันนี้มิกมาทาสี630ครับเห็นปะนี่จะเป็นสีประมาณนี้630เป็นสีที่ขายดีมากนะคะทุกคนแต่จริงๆเพราะว่าตอนแรกอ่ะคุณเอามาแบบว่าตอนที่แบบเห็นแล้วอ่ะก็คือหยิบสีนี้มาเลยรู้สึกว่าสีนี้พอทาแล้วอ่ะมันขับผิวด้วยรู้สึกว่าพอทาแล้วมันมีเขาแล้วมันเข้ากับสีผิวของเราแล้วมันทำให้เวลาเราทาแล้วอ่ะมันค่อนข้างที่จะทำให้เรารู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วทาแล้วรู้สึกประทับใจมากจริงกับตัวลิปรู้สึกว่าคือไม่หนักปากเลยคือทาแล้วแบบเคยทาลิปแมทแล้วแบบมีปัญหาเรื่องมีความรอกคือเนื้อหนาเนื้อหนักไม่พอหนักปากแล้วมันจะลอกเป็นขุยจริงแล้วมันอาจจะดูไม่ดีด้วยนะมันเขินนิดนึงมันแบบตอนดูใกล้ๆมันแบบมันชาร์จเพราะปากมันดูของตัวเองเลยค่ะแต่ว่าคิดว่าคงไม่เพราะว่าเราทา Matte Resistant มาใช่แล้วที่สำคัญนะครับตัวนี้ข้อเด่นของเขาเลยนะเขามีไฮยาลูรอนิกแอซิดซึ่งทำให้ปากชุ่มชื้นไม่แห้งเลยแล้วคือแบบคนที่ปากแห้งเช่นอย่างผมเนี้ยผมเป็นคนกินน้ำน้อยรู้สึกว่าพอเรากินน้ำน้อยแล้วเวลาเราทาลิปมิจะมีปัญหาเรื่องแบบลิปเป็นขุยคือเป็นบ่อยจริงๆอันนี้เป็นปัญหาที่แบบเจอบ่อยมากแล้วแบบเราอาชีพเราเป็นนักแสดงเนาะเราว่าเราออกอีเวนต์เราถ่ายละครแล้วพอเราปากเราเป็นอย่างนั้นนะในกล้องมันเขินๆนิดนึงมันก็นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่คือทาเนี้ยคือลองทาดีไว้ตอนนี้ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วคือยังไม่เป็นเลยยังแบบก็ยังแบบสีปกติแล้วยังไม่เป็นขุยด้วยที่นั้นเขาบอกว่ายาวนานถึง16 ชั่วโมงใช่ค่ะได้แล้วจะบอกว่าสีปากดูมีความเป็นธรรมชาติคือจะบอกว่าขึ้นอยู่กับน้ำหนักที่ลงดูอยากได้ความธรรมชาติแบบมิกจิ๋วเธอก็ทาแค่นิดหน่อยก็พอหรือว่าถ้าอยากได้สีที่ป๊อปขึ้นมาหน่อยก็ทาเยอะขึ้นมาได้หน่อยจริงๆเราก็ทา630นะแต่ว่าเป็นทาข้างในเป็นทา601ผสม630คือจะบอกว่าบนผิวของมิกกับบนผิวของเรามันก็บอกว่าบนผิวของมิกกับบนผิวของเรามันก็ออกมาได้คนละแบบแต่ว่ามิกทาแบบให้ติดธรรมชาติแต่ว่าเราทาเพื่อที่จะให้มันแบบป๊อปออกมาเป็นข้างในเพราะว่าทาผสมเพราะฉะนั้นคือถ้าซื้อลิปไป1แท่งเนี่ยจริงๆก็สามารถเลือกลุคที่จะออกมาได้นะวันนี้อยากได้ความธรรมชาติก็ทาแบบติดตีนข้างในแต่ว่าถ้าอยากได้ความแบบป๊อปออกมาเลยอะไรเงี้ยก็ทาให้เต็มปากแล้วก็ถ้าได้ลิปเบลนเดอร์ไปก็เบลนด้วยลิปเบลนเดอร์เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาจะต้องแบบให้เบอร์ขอบใช่เดี๋ยวนี้เวลาช่างแต่งหน้าแบบเขาจะทาให้แบบเบลอๆแบบว่าไม่ได้เห็นขอบชัดมากเพราะเดี๋ยวนี้แบบเขาเรียกปากเขาเรียกปากอบอิ่มปากอบอิ่มกำลังมาใช่ไหมล่ะพอทาแล้วก็จะมีความเบลอก็จะไม่เห็นความแบบปากเรามีความอิ่มมากขึ้นอะไรสุดลองนะคะมีคนบอกว่าของมิกสวยค่ะมิกทาเบอร์630นะใช่630ครับแล้วมิกทาไม่ได้อย่างของคุณลินเนี่ยเขาจะทาแบบเขาเรียกว่าทาจริงจังทาจริงจังแบบทาของผมก็จะทาบางๆก็ได้ความ natural look อะไรเงี้ยคือผู้ชายสามารถใช้ได้รู้สึกว่าพอทาแล้วมีความสุขภาพดีด้วยแบบว่าไม่ได้แบบออกหวานไปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคุณลินอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าสีชัดเลยอะไรอย่างงี้คือแล้วแต่ได้เลยนะคะว่าชอบให้แบบ texture มันออกมาเป็นแบบไหนหรือว่าลุคมันออกมาเป็นแบบไหนสมมติ1แท่งอันนี้อันนี้คือสวอชไปแบบถ้าทาแบบเต็มปากนะคะจะได้แบบที่สีแบบชัดตึ๊บแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าเราลองเบลนล่ะสมมติเบลนด้วยลิปเบนเดอร์ดูจากขอบก็ได้นะคะตอนนี้ขอบมันอยากลองลองก็ได้ขอทำนะได้อันนี้คือไม่เคยทำมาก่อนอยากรู้แบบลองเบลนเฉพาะตรงขอบไปเธอวิหนูระบายสีหรอหนูทำ
ไม่เป็นอ่ะ ก็อย่างนั้นแหละ อ๋อ จริงๆมันทับ อ๋อมันคือแทน ใช่คนนั้น อ๋อผมนึกว่ามันคือการขีด ไม่ใช่ลูก อ๋อมันคือการ หนู แท มิ น ก เฮ้ยดีอ่ะ อืม คืออย่างเงี้ยไม่ต้องใช้มือแล้วอะ ใช่ ถ้าเกิดใครอยากได้นะต้องซื้อเท่าไหร่นะ คือจริงๆ ถ้าซื้อคัลเลอรี่2แท่งก็คือได้ลิปเบนเดอร์ อุ๊ ไปเลย คุ้มนะ หรือว่าแมตต์รีสิสแตนถ้าอยากลุ้นโพลารอยด์แล้วก็ได้กระเป๋าก็คือซื้อ 6 แท่ง ก็คือจะได้ตอนนี้มิกคือเหมือนตำน้ำพริกเหมือนกัน นะคะ แบบเริ่มเจ็บแล้วด้วย ทุกคนเห็นหรือยังว่าคนดีมีอยู่ที่ไหนก็โดนรังแก หนู มิกชอบรังแกอะ ไม่คือเราอยาก ฮ้แต่เห็นปะ เราอยากเห็น ปะ ให้เห็นจริงๆ แต่ อะ เห็น ว่าพอ แล้วใช่ปะ เบอร์แล้วมันเป็นยังไงบ้างเนี่ย จ เอ้ย ริงๆ มันสวยนะเว้ย มันดีอ่ะ ใช่ไหมล่ะ เออดี แล้วถ้า จัง เกิดว่าทาแบบเต็มๆ ถ้าเทียบกันอ่ะ อืม เห็นไหมทุก เห็น ค สิเห็นความ นว่ามันแบบมันมีความต่างของการที่ได้รับการเบลอกับได้รับการแบบทาแบบจัดเต็มแบบจัดแน่นนะคะ ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้อยู่แค่บนแขนนะ จริง ๆ แบบทาตอนแบบบนปากเราเบลนอ่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันก็เหมือนมิกก็น่าจะเป็นแบบเนี้ย ใช่มี ของเรามันก็จะทาให้เป็นแบบประมาณนี้ อ่าฮะ อืม ดีอ่ะ เฮ้ยเอาไปเถอะคุณพี่คุณป้า เธอมันดีจัง คุณยาย อันนี้ดีจริงนะเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อน มันน่ารักนะคะ จริงๆแล้วมันก็ทำความสะอาดง่ายพอใช้เสร็จปุ๊บก็เช็ดทิชชู่แบบนี้ให้สีเก่าๆออกไป แล้วก็กลับมาเป็นอันใหม่เหมือนเดิมคือทำมาจากซิลิโคนนะคะทุกคนโอเคไหมทุกคนชั้นทาลินทา601บวก630นะครับซึ่งผิดอัน อันนี้ ด้วย 630 ใช่601ก่อน601ตอนแรกมันอยู่ อันนี้ไง เฮ้ยนี่ของเธอเปล่า 601ใช่แต่มัน601ไง นี่ของเธอใช่ไหม ยังไม่ฉันใช้630 ฉันมีของฉันมีของฉันทุกคน ไม่เอาผมมิกจะเอาไปเลยไง อ๋อ ฉันจะนี่ไงล่ะ นี่จะทาให้ดู 601 มันจะเป็นแบบแชมพูนูดแบบนูดแบบอย่างนี้ ใช่ไหม แล้วเธอก็เอามาเบลนด์กันให้มันแบบติดกันเข้าไป อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ สีสวยจัง อืม มีคนบอกว่า คนที่ไม่แต่งหน้าใช้ลิปทิชชู่อยู่ไหนครับ ใช้ลิปเบอร์ไหนดีคะจริงๆ 630นั่นแหละ ตอบโจทย์เธอแน่นอน เพราะว่าทาเบลนด์ก็จะได้แบบนี้ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่ามันเยอะไปเลยก็ทักแก้มมาทำแก้มนิดๆหน่อยๆแล้วคือจะบอกว่าการทาลิปแท่งเดียวแล้วเบลนด์ออกอะแล้วทาข้างในเติมเข้าไปอะก็เหมือนได้ลิป2 แท่งนะ แต่ว่าทางที่ดีคือซื้อไปเลย6 แท่ง จริงเพราะว่าคนเรามันก็ต้องมีหลายๆลุคใช่ไหมล่ะส ถู ม ก ม ต้อง ติว่าวันนี้เราอาจจะอยากเป็น สาย natural look เรา อื ก็ ม จะใช้630 ใช่ไหม ครับ หรือบางวันเราอยากจะสาวเปรี้ยวขึ้นมาหน่อยแล้วอยากทา สาวเปรี้ยว 2 สีก็เป็น 601 กับ 630 เหมือนคุณลินวันนี้ ถูกต้อง เราก็จะแบบได้อีกลุคนึง หรือวันไหนเราแบบเฮ้ยไม่ไหววันนี้ฉันอยากปากแดง ไหนวันไหนฉันอยากปากแดงทำไง เราก็ฟาดปากแดงไปเลย เออ เพราะว่าปากแดง มีสี เราก็ ดำไหม มีหลายผลิตภัณฑ์หมายถึงว่าหลาย หลายเฉดหลายโทนทุกคน แต่ว่าจะบอกว่าแดงของ Matte Resistance เนี่ยมีหลายมนุษย์นะคะ มีหลายอย่าง จะบอกว่ามันจะมีแดงติดชมพูบ้าง มีอะไรบ้าง แต่ว่าถ้าแดงแปดๆไปเลยอะไรเงี้ยมันก็มีให้ทุกคนได้เลือกสรรนะทุกคนรู้ไหมแต่ว่าที่ฉันชอบจริงๆเขาบอกอะไร วันไหนไม่อยากอาบน้ำสีไหนดีหนูถ้าวันไหนหนูไม่อาบน้ำสี แปลก แต่ถ้าไม่อาบน้ำนะ แต่ทาลิปแบบไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็ตามตรงนี้นะ ดูสะอาดเลย โอ้โหสดใสสดชื่นนะ ตื่นมาแบบโอ้โหเหมือน เหมือนได้นอน เหมือนนอนเต็มอิ่ม เหมือนได้นอน เหมือนอาบน้ คุณนะ ำวันละ3 รอบด้วย เพราะว่าแบบปากเราฉ่ำไหมสีปากเราสวยหน้าเราสวยอย่างเงี้ย ให้คะแนนอุ้ย นี่ทำอะไรเนี่ยทา เติ สี ม ใหม่ เติมมาดิ อันนี้คือสีอะไรครับ 4245 คือจะบอกว่าจริงๆ แล้วถ้า4245 ก็เป็นอีกหนึ่งอุ้ยเห็นปะ โอ้เปรี้ยว ดูแบบ เลย เปรี้ยวเลยเหรอ เปรี้ยวจี๊ เป็น ด สีเนาะ ใช่ เพราะว่าเสียง ป ออก รี้ว มาเยอะ นี่คือจะบอกว่าถ้าเราทาเบอร์245เข้าไปอะไรเงี้ย อือฮึ เราก็สามารถทำให้มันเป็นแบบตินๆ ข้างในได้เหมือนกัน อือหือ นึกออกไหมนี่คือหาหมอเหอะ เรา เรา3 สีผสมกันแล้วนะทุกคนเห็นปะมันก็ยังดูแบบติดธรรมชาติแล้วที่สำคัญคือดูแบบดูไม่โปะอ่ะ อุ้ยคนนี้อันนี้ดีอ่ะเขาจะสมัครแอร์เขาอยากได้สีแดง ต้องแดงมาเล ๆ ย ต้องใช่ไหมถ้าเป็นแอร์โฮสเตสเขาจะแบบแดงแบบแดงๆ แต่จ เลย ริงๆ คือต้องแดงใส่คือถ้าเป็น แล้วแต่ แอร์ สาย แบ การ บ บินด้วยเนอะใช่ไหม แอร์แคปก็คือต้องใส่การบินแบบ อ่าฮะ คือแอร์แบบตะวันออกกลางก็ต้องเป็นแดงแบบแดงจี๊ดหน่อยใช่ปะ แดงจี๊ดๆอ่ะ คุณแม่หนูแนะนำได้ไหมอ่ะอันไหนอ่ะอันเนี้ยอันที่แดงสุดๆหรอจริงๆมันมีแดงทำให้หน้าเราสว่างขึ้นนะคะ อันนี้คนนี้เขาถามราคาเท่าไหร่คะ
เอ็นดูอ่ะราคานะคะตกแท่งละ2ปกตินะคะราคา349 บาทแต่ว่าวันนี้พิเศษสุดๆเหลือแค่แท่งละ299 บาทเท่านั้นนะคะทุกคนแล้วถ้าทุกคนอยากได้ใครที่อยากลุ้นโพลารอยด์นะคะชาวเอาสำหรับคนที่อยากลุ้นโพลารอยด์ก่อนนะคะก็คือคนที่อยากลุ้นโพลารอยด์ก่อนนะคะก็คือให้ซื้อครบ6สีนะคะแล้วก็อย่าลืมกดรับของแถมไปก็คือจะได้รับลิปเบลนเดอร์ที่ตะกี้มิกใช้ไปแล้วก็จะได้รับกระเป๋าใบนี้ไปด้วยนะครับ ใช่ครับ รวมไปแล้วก็เป็น5ออเดอร์แรกนะคะที่ชำระเงินตามเวลาที่กำหนดและที่สำคัญใช้โค้ดในไลฟ์ด้วยนะคะทุกคน Yeah. ซึ่งโค้ดในไลฟ์จะเขียนว่า 20% cashback ตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเลือกสีที่ชอบเล็งสีที่ใช่แล้วกดใส่ตะกร้าไว้ก่อน 6 แท่ง โอเคบอ425 หรือ 420ดีคะมีคนบอกว่างั้นด้อมเราก็ไม่ต้องอาบน้ำแล้วเฮ้ย เราก็ต้องอาบน้ำด้วยเราก็ต้องดูแลความสะอาดกันนิดนึงนะ คุณแม่ ถึงแม้ว่าปากเราจะสวยแล้ว หรือว่าผิวเราจะดีแล้ว แต่ว่าเราก็ต้องอาบน้ำนิดนึงเพื่อเราขจัดคราบเก่าเนาะ ถูกต้องแล้วการอาบน้ำก็จะทำให้เราเฟรชนะคะ ใช่ มีความ425 ตรงนี้มีให้ดูไหมอะจ๊ะออฟซอดีคุณแม่ทำไง แต่ ดี จริงลิปเป็นอะไรที่เราสามารถมีหลายอันได้นะ มีหลายอัน เพราะนี่ก็เป็นขนาดนี้เป็นผู้ชายรู้สึกว่าเรายังมีลิปหลายสีหลายโทนเลย ตรงๆ เพราะว่า จริงๆ แล้วแต่ว่างานนี้อะไรเงี้ย อืม การแต่งหน้าวันนี้ สีเสื้อผ้าวันนี้ ค อะ รับ ไรเงี้ยซึ่งมันมีหลายอันได้เธอ อื จ ม ริงๆลุควันนี้แต่ละวันก็ไม่เหมือนกัน ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวขอตามหาเบอร์ โอเค 645 ให้ก่อนนะคะ จริงๆ เมื่อกี้มีคนถามเข้ามา 645 มันจะแบบว่าจีดจาดอะเมื่อกี้ มีคนชิมว่าอยู่ตรงนู้น อะไรนะ ไหนอันไหน หนูพูดมาลูก อันไหน อันนี้หรอ แถวๆตรงนี้ 625 630 645เป็นสีใหม่ นี่ ใช่ไหม ใช่ 645เป็นสีใหม่ คุณแม่หนูขอวาง เดี๋ยวให้เดี๋ยวเรียก คุณแม่ไม่เป็นไรนี่นะครับ645 คือสี crush alert นะคะ เอ้ยสีนี้สวยนะฉันพูดเลย คือมันจะมีอยู่สีหนึ่งที่ฉันค่อนข้างถูกใจมากนี่เห็น อุ๊ย ปะ หูอันนี้ผมว่าผู้หญิงต้องชอบมากๆ ขนาดแบบหูนี่สี มันจะแบบว่าติดแดงๆนิดนึงเฮ้ยสวยมาก อุ้ยสีนี้สวยจริง สีนี้ออกอีเวนต์ได้เลยนะ ออกอีเวนต์เลยเหรอ จริงจริงถ้าสีเนี้ยออกอีเวนต์ได้เลยต้องสีโทนนี้เลย crush alert นะคะ เออ ทุกคนสามารถลองดูกันได้นะคะ โค้ดไหนนะคะที่เราพลอยมีเป็นโค้ด 20% นะคะที่เขียนว่า20%เฉพาะในไลฟ์เท่านั้นมีอยู่ตะกร้าไหนไม่มีโทใช้ฟิลเตอร์ตาโตปากใหญ่ลิปก็ต้องเลิศนะ อ่ะ จริงเธอดูชอบใช้ฟิลเตอร์ตาโตปากใหญ่ ถ้าเกิดซื้อวันนี้ ถ้าเกิดวันนี้ทุกคนซื้อกันเยอะเดี๋ยววันนี้ผมทาลิ ตา ป โตปากใหญ่เหรอ ตาโตทำฟิล ฟิลเตอร์ เดี๋ยวจะถ่ายรูปด้วยฟิลเตอร์ตาโตปากใหญ่ด้วยสี และ ลิป630และจะไม่ใช้ฟิลเตอร์ตาโตปากใหญ่ไปอาทิตย์หนึ่งถ้าเกิดวันนี้แบบทุก คุ คน ณแม่ แบบปังเอาไงอ่ะ เกินปุยมุย เกินปุยมุย เดี๋ยวเราจะอึดอัดเลยป่ะเพราะเราต้องใช้ฟิลเตอร์ตาโตปากใหญ่ในทุกๆวัน เป็นฟิลเตอร์ยอดฮิตเหรอตอนนี้ชอบใช้อันนั้นที่สุด เรารู้สึกว่ามันน่ารักดีสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเวลาตาโตมันอันนั้นดีอะ มันน่ารักนี่แหละ แบบว่าเห็นแบบแค่นี้ มันน่ารักดี น่ารัก มันน่ารักแต่มันเหมาะสำหรับคนหน้าตาน่ารักไงเห็นไหมล่ะ เออ มีคนบอกว่าสีอะไรนะคะ สีที่มีว่าสวย สีที่ว่าสวย 632 ถ้ามีรู้สึกว่า natural look นะ เป็น ครับ 630 มีว่ากำลังดีแล้วแบบ อืม สามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะ ไม่ว่าแบบตอนนี้ผู้ชายอาจจะดูไลฟ์อยู่นะครับ ก็ อืม จริงๆ 630 ผมว่าผมใช้แล้วแบบ เราไม่ได้ทาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบเต็มปาก ใช่เราทาแบบ แบบเลน แบบเบลนอ่ะ ครับ รู้สึกว่าสีเนี้ยมันทำให้เราดู อืม สุขภาพดีแล้วมันทำให้เราเหมือนแบบไม่ได้โซมอะครับ อืม ผมว่ามันใช้ได้ในชีวิตประจำวันด้วย ครับ ซ้ำอะไรอย่างเงี้ย อืม ส่วนอีกสีหนึ่งที่พี่รินบอกเมื่อกี้ที่เรารู้สึกว่าที่เรา645 คือสีออกอีเวนต์เลย นี่ครับ อันเนี้ยสีเนี้ยทาออกอีเวนต์บ่อยมากเพราะรู้สึกว่าชอบเหมือนกันเวลาทา มันทำให้หน้าดูสดใสขึ้นจริง อืม ๆ พูดตรงๆจากใจน้อยๆของ สี ฉัน แบบเดี๋ยวมีสวอตให้ดูสีนี้ เฮ้ยมีสควอตเหรอ ดูดิคุณดูสี ส ดิ วอตยาวมากคุณแม่หนูกลัวมันโรเสื้อคุณแม่645 นะคะ 645 มันจะเป็นแบบมันจะเป็นแดงผสมชมพู ใช่ เว้ย จะมีความแบบสีสวยจริงๆอ่ะแดงชม จริ พู ง อ่ะ มัน สีเนี้ย น่ารักจริง สวยจริง เห็นเราก็อยากทาเนาะแต่ว่า สีนี้สวยเห็นว่าเธอใส่แล้วจึ้ง จึงแน่ เราเช็ดปากก่อน ตอนนี้สีมันหลายชั้นไปละ ตอนนี้ผสมปนเปกันแต่ว่านี่ทาไป3 แท่งแล้วนะ ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักปากหรือว่าอะไรนะทุกคน เห็นไหมล่ะ ข้อดีของอันนี้คือต่อให้เราจะเป็นลิปแมททุกคนมีปัญหาเหมือนกันว่าลิปแมทจะหนักปาก แต่อันเนี้ยทาไป3 ชั้นละ ก็ยังไม่หนัก ขอสำลีได้ไหมลูก
ก็ยังไม่หนักค่ะหนูเอาอะไรมาหนัก หรือเอางี้ไหมเราลบหน้าคุณลิน เกินไปปะ และเราลบหน้าคุณลินจะได้รู้ว่า คนเราต่อให้หน้าสดแล้วมันทาลิปมันก็ยังสดใสอยู่ดี ดีนะที่วันนี้ไม่ได้แต่งหน้ามาเลย เลย แก้มแดงธรรมชาติจากการกินมะเขือเทศวันละ3 โล นี่ทุกคนรู้ไหมว่าเราสามารถกินมะเขือเทศวันละ3 โลได้ แต่ว่าปัญหาที่ตามมาอาจจะท้องเสีย หรือว่าอาจจะตัวเหลือง เพราะว่ามีไลโคปีนจำนวนมากเกินไป อ่าฮะ นี่รู้ใช่ไหมว่าเราเล่น เขาบอกอ๋อรู้ตั้งนานแล้วค่ะหนูไม่เคยเล่นอะไรพี่อยู่แล้วอุ๊ย หนูพูดเองเลยเหรอ นี่ฉันจะลบ แต่ว่าเห็นปะพออันเนี้ยคือทุกคนอาจจะไม่เห็นแต่ว่า พอแบบคุณลินเช็ดปากแล้วอะคือสีเขาอะกลบสีปากคุณลินแบบ คือข้อดีของลิปเห็นปะ ระวังเลยรู้ระวังเลย เห็นปะลิปมันแมทลิซิแทนอะข้อดีของเขาเลยนะพอเขาเป็นลิปแมทเขากลบสีปากเราได้มิดจริงๆแล้วคือแบบพอคุณลินเช็ดปากอะไม่ใช่สีเดียวกันเลย มันไม่ใช่สีเดียวกันเลยจริง ไปโรงพยาบาลเถอะเอาตรงๆตอนเนี้ย มันเป็นธรรมชาติ อันนี้ก็คือเราทำเพื่อแบบเพื่อความมั่นใจให้ตัวเองอย่างเงี้ยใช่ คือจะบอกว่ากบสีบางมิดจริงเอางี้แต่ฉันจะทาแบบไม่แอบให้ดูเลยป่ะเอ้ยนี่ ไม่เชื่อซูมสีปากคุณลินตอนนี้เลย เห็นไหม เห็นปะมันกบมิดมากเมื่อกี้มันกบมิดจริงๆแล้วก็จะบอกว่าสีมันสวยมาก มีคนบอกว่าแรงลบหน้าคุณก็ใช่อะสิเธอเห็นหรือยังว่าใครกันแน่ที่รักเราใครกันแน่ที่จริงใจกับเราอุ้ย อันนี้นะ ท่าหน่อยไหมอ่ะหนู ทุกคนเลือกมาให้อันหนึ่งเลยได้ป้าแบบตอนนี้เลยได้ป้าจะได้แบบไหนๆก็ไหนๆแล้วไง ถ้าทุกคนเลือกมาแล้วผมขอเลือกให้ได้ไหม เอ้ยอะไรอะแกล้งหรอ ไม่แกล้งผมอยากให้ทุกคนเห็น645อันนี้พูดจริง มีคนบอกคุณลินสดเกินเห็นไหมล่ะ ๆ คุณลินสดจริงในกล้องสดจริง แย่แต่ว่าอันนี้คือการโชว์ให้เห็นนะครับว่าเรากลบสีปากได้ดีจริงๆ อันนี้รู้สึกว่าเป็นสีแมทที่มิกชอบมากอ่ะ โรงพยาบาลบอเธอเมื่อกี้มีคนบอก210ฉันจะไม่สนแล้วฉันจะทา210มีอยู่ไหนป้า กินน้ำหน่อย กินน้ำวันละ8 โร ชั่ ง ว พ โม ยาง บาลป้าหรือว่าเลยกินน้ำวันละ8 ชั่วโมงด้วยใช่วันละ8 ชั่วโมง อันนี้ เฮ้ยทุกคนช่วยเลือกสีที่มันสวยกว่านี้หน่อยได้ปะ กับ645คุณเอา 610หรอ 610 มัน610หรือ601คุณนะ610มันไม่มี610มันไม่มีนะคะ อยากได้645เลยเห็นไหมล่ะ645เลยไหมล่ะ645ไป645ไปดิ อุ้ยไม่เอาฉันเป็นคนทาให้ แกเร็วมึง อุ้ย645อยู่นี่ มิกเอาดีๆฉัน ตลก ทา ละ ได้ เล่นตลกละ เฮ้ยเอางี้ฉัน อุ้ยโอ้ บางทีฉันก็ทาปากเอง เวลาเอาอีเวนต์น่ะฉันทาได้ มิกเฮ้ยอะไรเนี่ย ทาเบาๆไงล่ะ ไม่แรงมากหรอก งี้ฉันไปถึงชุดแล้วฉันแพ้ฉันให้เธอทา ถ้าเธอแพ้เธอพูดอะไรนะ ไม่เอาแล้วเฮ้ยถ้าเหอะตอนนี้เอาอะไรก็ได้ ทาพูดอะไรกันหันหน้ามาอย่าดิ้นดิเดี๋ยวมันเลอะเดี๋ยวมันขอบเดี๋ยวมันเลย มิกฉัน อยู่ เฮ้ย ดีพี่ลิน ไม่ใช่เอางี้มิกทาปากเก่งหรือเปล่า เก่งมากเดี๋ยว เล่นมั่นใจเหรอ เล่นพูดจริงๆเธอหันหน้ามาดีๆแล้วฉันทายากกว่า เอาตรงนั้นถ้าไม่มีกล้องตอนนี้ด่าเหรอวะ เฮ้ยเธอจะด่าฉันทำไมฉันอุตส่าห์ปรารถนาดี อยู่ดีๆฉันไม่เห็นนี่คือสีเต็ม เอางี้ถ้าเกิดว่าตอนนี้เราเจอ situation แบบนี้สิ่งที่ต้องติดฟันไหมจริงแล้ว เอางี้สวยเลยเอางี้สมมุติว่ามีแฟนทาปากให้เราแล้วทีนี้แบบแฟนทาปากไม่เป็นอย่างงี้แล้วอย่างน้อยเราได้สีละเรามาทำไงต่อเรามาเป็นตัวเองต่อใช่ไหมล่ะ มิกโอ้ยอะไรเนี่ยน่าเกลียดนะทุกคนเอางี้นะมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะคะเป็นว่าไงทุกคนนะ เขาบอกสวยนะเขาบอกสวยนะ โอ้ยเอางี้ขอไม่ไหวแล้วอะตอนนี้แบบรู้สึกแย่มากอะ เขาบอกสวยนะนี่ไง แย่อะไรอ่ะ พี่ลินโดนใครต่อย
ปากแตกเหรอ แย่นะทุกคนจะทำแบบนี้ นี่เล่นปะหรือว่า เดี๋ยวผมทาด้วย เดี๋ยวผมทาของผมเองด้วย อย่ามิกฉันท่าให้ เธอทาให้ เฮ้ยเอาจริงเหรอไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวทนว่าเดี๋ยวมีคนมาว่า ฉันทาเอ แต่ ง เธอไม่บอกว่าใคร เดี๋ยวทาให้ดู สวยแล้วเห็นไหมล่ะ เป็น นี่เธอทาเบอร์อะไรอ่ะ630 ใช่ ฟิลตินไลท์ แล้วก็ทาแบบนี้ทาเป็น natural look จริงจริงจริง เห็นนะอันนี้ก็จะสีชัดขึ้นมาหน่อยเพราะไม่เอ้ยแกคนหน้าตาดีนี่มันได้เลยเหรอวะรอบเดียวได้เลยเหรอวะมันงงนะเว้ย เห็นปะ เฮ้ยดีเลยแบบสดใสขึ้นมาเลย อันนี้ก็เนี่ยถ้าพูดแบบ อันนี้ก็คือทาเวลาออกอีเวนต์ สีมันก็จะมีความฉะแบบว่าเราทากันแบบ จริงไหมล่ะอุ้ยผมเสียเลย เฮ้ยมีนี่เห็นไหมแต่ว่าอย่าอะไร ไม่เล่นนะ อะไร ดี โหจริงใจเลยดิไม่เล่นดีจริงๆไม่มันดูธรรมชาติดูป๊อปขึ้นมาเลยใช่มันก็จะมีความแบบสีปากชัดขึ้นอะไรอย่างนี้มิกทา630เมื่อกี้ใช่ปะมิกชอบจริงๆนะ630นะมิกรู้สึกว่ามิกประทับใจจริงๆนะครับดีงามพระรามที่ร้านนะคะแล้วจะบอกว่าลิปตัวนี้นะคะจึงออกสีใหม่ทั้งหมดมา6เฉดสีนะคะแล้วก็ที่สำคัญสำคัญคือเดี๋ยวนี้เขากำลังฮิตการที่ทาลิปให้คอมพลีเมนต์ไปกับโทนสีของตัวเองคือจะบอกว่าแบบคูลโทนวอร์มโทนอะไรเงี้ยอันนี้น่าจะง่ายสุดมันมาจาก Personal Color มาจาก Personal Color เธอเคยทำปะเคยทำซึ่งทุกคนอันนี้คือสิ่งที่ดีมากนะมันทำให้เราดูเขาเรียกชายไบท์และกระไดมอนด์จริงจริงมันดูแบบว่า outstanding ขึ้นมาด้วยความที่การที่เลือกสีที่มันเหมาะกับสีผิวของเราหรือว่าการแต่งตัวด้วยหรือว่าการทาลิปซึ่งสำคัญมากนะมันทำให้หน้าเราดูสว่างขึ้นเพราะว่าปากคือจุดศูนย์กลางของใบหน้าการที่เราเลือกโทนสีของลิปที่มันถูกเข้ากับสีผิวของเรามันทำให้หน้าของเราดูสว่างขึ้นทำให้เราดูสว่างสดใสจริงคือจะบอกเลยว่ามันแมทเทอร์จริงๆนะทุกคนคือถ้าเกิดว่าใครได้มีโอกาสลองทำหรือจริงๆไม่ต้องไปลองทำก็ได้นะคะลองดูง่ายๆเลยนะก็คือว่าลองเอาเสื้อผ้า2สีมาเทียบกับหน้าตัวเองใช่ไหมแล้วลองเทียบดูว่าอันนี้หน้าสว่างอีกอันนึงเป็นหน้าแบบที่ทำให้ดูเข้มขึ้นอะไรเงี้ยจริงๆมันช่วยได้จริงๆนะทำไมหน้าแปลกๆทำไมหรอเกิดอะไรขึ้นจะติดไหมมีขอเปล่าโง่เห็นอยู่ดีตัดมาที่ฉันด้วยแบบไม่มีสาเหตุนะคะทุกคนที่มีค่าอยู่สีลายทาเบอร์630ครับใช่ครับอันนี้เขาบอกว่าขอดู625หน่อย625ได้เลย625นี่ก็เป็นโทนใหม่นะครับนักเรียนนี่625เขาจะมีความแบบ625ฉันชอบที่สุดเลยเพราะมันเป็นชมพูชมพิงเห็นปะชมพู625ฉันชอบมากเดี๋ยวมีขอสวอตให้ดูหน่อย40ของเธอนะพันนี้ของฉันเองของเธอเองเหรอใช่ดูมันสวอตนี่ทุกคนอันนี้แต่เนี้ยทุกคนอาจจะรู้สึกว่าถ้าทาชมพูแบบเนี้ยมันจะรอดไหมมันจะแบบติดม่วงหรือเปล่าแบบแป่นไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จะบอกว่าอันเนี้ยมันสวยมากๆนะทุกคนคือถ้าเบลนแบบข้างในแล้วใช้นิ้วก็ได้นะคะเบลนข้างในมันจะยิ่งสวยจะพูดพวกเราใช่ไหมรู้นะคะนี่พอเบลนอย่างงี้ปุ๊บมันจะสวยมากว้าวสวยอะแม่มันสวยมากสิ่งนี้คือสวยที่สุดผมว่าลายนี้ผู้หญิงต้องชอบมากเพราะว่าสีลิปมันสวยจริงๆนะเนี่ย625 บวก 601สวยที่สุดเลยทุกคนจริงเทียบ630กับ645ให้หน่อยได้ไหมคะ630กับ645นี่645กับ630ครับมาระหว่างนี้นะคะขอประกาศเลยการรับการลุ้นพลอยรอบแรก645มาคุณลีนถือ645ผมถือ630ผมจะทาให้ดูนี้ค่ะคุณทา630ให้หน่อยทาของคุณตรงนี้ข้างๆกันนี่ฮะ630กับ645นี่อันนี้630นะคะมันจะติดแดงมากกว่าเนาะใช่ส่วนนี้จะแบบเป็นชมพูนิดนึงนี่คือ645นะคะจะเหมาะสำหรับคนที่โทนคูล630จะแบบติดวอร์มนิดนึงเอาล่ะขอพูดพลารอยสักครู่นะครับกติกาการลุ้นพลารอย5ใบแรกนะคะทุกคนก็คือทวนอีกครั้งนะคะ1นะคะซื้อลิปแมตต์รีสิสแตนต์6แท่งสีใดก็ได้เลยนะคะ6แท่งย้ำ6แท่ง
สีใดก็ได้ และที่ย้ำสองนะคะก็คืออย่าลืมกดรับของแถมนะ ถ้าทุกคนซื้อครบ6แท่งสิ่งที่ทุกคนจะได้ก็คือลิปเบลนเดอร์สุดคิวต์อันนี้แล้วยูก็จะได้รับกระเป๋าใบนี้ฮะแล้วที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดรับของแถมนะแล้วก็ใช้โค้ดในไลฟ์ที่เขียนว่า 20% Live Only เท่านั้นนะคะ เป็น5ออเดอร์แรกนะคะ ที่ชำระเงินตอนทุ่ม 45 ทุ่ม 45 นะครับทุกคนอย่า 5 ไป ลืม แรกนะฮะทุ่ม 45 ตอนนี้นะคะมีเวลาให้กดให้เลือกเฉดสีไปทั้งหมด 6 เฉดสีนะคะทุกคน และขอย้ำอีกครั้ง อย่าลืมใช้โค้ดในไลน์และอย่าลืมกดรับของแถมนะ ซึ่งกดรับของแถมนี้เรากดก่อนเช็คเอาท์ถูกไหม ถูกเพราะกิ๊กอ่านมานะคะกดก่อนเช็คเอาท์ครับนะฮะมิกปากสวยมากยังไงก็รอดจริง คุณน้อยหน่าขอดูสีได้สวยงามมากค่ะชมพูจริง625ใช่ไหม จริงพอแบบซูมแล้วคือสีแบบ สวยเลยอะแนะนำอันนี้แนะนำจริงเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเวลาเราทาลิปแมทแล้วมันแบบมันสวยอ่ะไม่รู้ดิสีความเม็ดสีความเขาเรียกว่าอะไรนะเม็ดสีถูกปะ ถูกต้องเม็ดสีมันพิกเมนต์มันแบบมันชัดจริงๆแล้วมันสามารถกลบสีปากเราบางคนที่สีปากคล้ำอ่ะเนาะแล้วแบบอาจจะมีความไม่มั่นใจในตรงนั้นรู้สึกว่าอยากจะให้สีปากของเราเนี่ยมันมีความสว่างมากขึ้นนะผมว่าลิปนี่แหละคือตัวช่วยที่ดีที่สุดจริงๆมีคนบอกว่าเลือกไม่ถูกมิกช่วยเลือกมาอีกสัก5เฉดได้ไหมก็คือสีแรกของมิกคือ630นี่ฉันจะทำอย่างนี้เลย630ใช่ไหมอันนี้ของนี่630 645อยู่นี่นะคะชอบสีไหนอีกเธอพูดมาเลยหนูมิกกว่าหนูมิก ขอดูแป๊บนะหนูมิกเป็นคนเบาๆ230ไหม230ก็สวยเป็นชมพูแบบชมพูขอดูหน่อยได้ของใหม่หมดเลยโอ้หนูลอกสติกเกอร์ก่อนอุ้ยบิดข้อมือเยอะเกินเมื่อกี้ตีแบตทำไงอ่ะอวดเลยว่าออกกำลังกายว่าจะไปตีแบตอวดเลยโอ้โห100 วันแมนปีอวดเลยไปตีแบตทีนึงอวดเลยปวดแขนไม่หมดแล้วว่าเรื่องจริงนะอันนี้คือเบอร์230เฮ้ยอาจจะแบบแดงหมดเลยทุกคนนี่ฮะอุ้ยจะทันไหมอ่ะนี่คือ230นะคะติดแดงทุกคนมีเรื่องมีอีก3อันดีผมอยากเห็นสีนี้เพราะเป็นเห็นว่าสีที่แบบคุณนี่คือสีที่คุณชอบหรือว่านี่คือสีที่คุณอยากเห็นคุณอยากเห็นเฉยๆอยากเห็นอันนี้ก็จะเป็นโทนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวให้พี่มีเขาเลือกไงอันนี้ก็จะเป็นสาวแบบว้ายทุ่ม45แล้วครับทุ่ม45แล้วนะรอบแรกนะครับทุกคนถ้าเกิดใครนะครับสนใจนะครับก็ตอนจ่ายเงินตอนนี้เลยฮะใช่ฮะอย่างที่บอกไปว่าจะได้นี่กระเป๋าแล้วก็ลิปเบลนเดอร์นะครับใช่ครับเห็นไหมแล้วก็ใครนะคะที่อยากลุ้นโพลานะคะอย่าลืมใช้โค้ดในไลน์นะคะสำคัญมากเมื่อกี้มีคนบอกว่าอยากดู601ได้เลยแต่ว่าคือเอางี้นะขอโทษนะกระเป๋ามันค่อนข้างแบบโลก็ดีอันนี้คุณให้คุณแม่ทางออกสีเฉดแดงผมอยากรู้เหมือนกันเพราะว่าแม่ผมเป็นคนที่ติดทาลิปสีแดงเธอเลือกให้คุณแม่เธอ1เฉดป่ะถ้าเป็นแม่เลยนะน่าจะ4500กับ245มันคือที่ฉันทาข้างในแต่แกมันจีดฟ้าสีแบบจีดจีดสลับบีสลับบาร์คือแม่นี่เป็นคนชอบติดทาสีจีดอยู่เลยเป็นฟิลตีนฟิลไลเธอสวยอันนี้คือเบอร์6เบอร์500อันนี้คือเบอร์ที่เข้มนะแบบเข้มสุดแล้วอะแต่ฉันว่าสวยดีอะคุณแม่เธอทาแม่ฉันชอบทาเงี้ยหรอแต่ว่าจริงก็น่าจะที่จริงตรงนี้ก็น่าจะดีแล้วพูดกันแบบเบาๆด้วยนะคะลอง630แบบค่อยๆเกลี่ยได้ไหมคะ630ค่อยๆเกลี่ยก็จริงๆเหมือนก็คือจะให้ถ่ายใหม่ได้อยู่แล้วค่อยๆเกลี่ยคือแบบอินโมชันใช่ป่ะเอางี้ขอลบก่อนเพราะว่าต้องใช้เวลามีท่าทายเองเหรอได้ไม่ถึงมีท่าให้ฉันหรือว่าท่าทายให้ตัวเองโอเคค่อยช่วยหน่อยเธอเอาดีๆไม่ตามไม่เอาไม่ได้หรอกเธอหล่ออยู่แล้วเธอทาอะไรเธอก็หล่อดีมิกผิวขาวเหลืองใช้เบอร์ไหนดีคะช่วยเลือกหน่อยจริงๆขาวเหลืองทาติดส้มจะสวยนะคอน601นี่ก็สวยนะจะแบบคอมพลีเมนต์จริงๆไอ personal color เขาจะแบ่งเป็นตรงนี้สีที่มีนะก็จะมี warm light warm dark cool light cool dark ใครที่เป็นสี warm light ก็จะมี601 630แบบมิกสีผิวประมาณมิกละกัน601 630 210 230แล้วก็115ถ้าวอร์มดาร์กนี่จะประมาณใคร
คือหมายถึงว่าก็ต้องคือโทนเหลืองที่ค่อนไปทางเข้มนิดนึงอะนึกออกปะแบบ อ่าฮะ โทนเหลืองที่ค่อนข้างอาจจะเป็นแบบฟิลผิวสองสีอะไรเงี้ย ผิว 2 สีก็จะประมาณ150 245แล้วก็420อันเดอร์โทนสีเหลืองอะ อันนั้นโทนสีเหลืองของคุณลินน่าจะเป็นคูไลท์ปะใช่ไหม ใช่ ใช่ไหม แล้วผิวขาวอะไรเงี้ยขาวสว่างก็จะเป็น105 625 240 120แล้วก็635แล้วก็จะมีคูดาร์กประมาณไหนนะคุณลิน ก็คือโทนอันเดอร์โทนชมพูแต่ว่าปิดไปทางเข้มหน่อย ผิวอันเดอร์โทนเป็นสีชมพูแต่ว่าผิวเข้มใช่ไหม ใช่ ก็จะเป็น645 665แล้วก็500ใช่ค่ะแบบถ้าเกิดว่าเส้นเลือดออกทางสีน้ำเงินเราเป็นคนที่แบบไม่ได้ขาวอมชมพูอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นคนแบบผิวสองสีแต่ว่าเป็นชมพูผิวสองสีเป็นสีชมพูได้นะแบบคนผิวคนชมพูอะไรเงี้ยก็เลือกสีแบบคูลดาร์กได้นะคะ ปะ ก็ได้นะ เพราะแต่พี่เราดู อัน เหลืองหรือเปล่า แดงที่เป็นแบบติดแดงอ่ะ ฮีเป็นโทนชมพูอุ้ยเธอรู้ดีนะเธอรู้สีเส้นเลือดเขาด้วยหรอ ก็ เงยอะไรอ่ะ เอาก็หมายถึงว่า หนูงงนะคุณ โอ้โห แม่ หนู เหมือนไม่หวยเลยค่ะ มันเธอเลยแล้วก็มองโฟกัสผิดจุดอ่ะ คุณแม่ก็มันเลขเยอะอะดิแต่ว่าเดี๋ยวจะทา625ให้ดูเป็นสีที่สวยจริงใครที่ไม่รู้ว่าคือใครที่อยากได้โทนชมพู ขอแนะนำเบอร์625เพราะว่า625เป็นสีที่งดงามบานตานะเอาตรงๆคือฉันน่ะชอบ625เป็นทุนเดิมเพราะว่าฉันชอบโทนชมพูเว้ยแต่ตอนนี้อยู่ไหน ฉันชอบถ้าเป็นมิกนะมิกชอบลิปติดสีแดงนิดหนึ่ง เพราะว่ามีอาจจะแบบเป็นผิวโทนเหลืองๆหรือเปล่า มิกทาสีเมื่อกี้สีที่ก็คือ630ครับทุกคน ใช่ครับ เดี๋ยวผมทาเดี๋ยวผม ทา อีกร แบ อบบ หนึ่ง ติดเบลนด์นิดนึงให้ดูอีกรอบอีกนิดนึง งงมากตอนเนี้ย เดี๋ยวผมเป็นให้ดู อืม อันนี้ก็จะเข้มขึ้นมาหน่อยเพราะ มันน่ารักนะ ม เธอน่าจะน่ารักอะมิ เนอะ 630 ชอบใช่630สวยนะจริง ชอบ ๆนะครับเฮ้ยไหนๆฉันก็ลบปากแล้วเรามาเล่นเกมกันสักหน่อยแล้วกัน โอเค อันนี้ก่อนที่เราจะเล่นเกมกันเราไปพูดถึงโพลารอย5ใบสุดท้ายดีกว่าว่า เราจะแจกกันกี่โมงนะครับ ซึ่งกติกาก็คือเฮ้ยแล้วฉันก็แบบไม่มีสีปากพูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยหรอกติกานะคะทุกคน คุณลิน กติกานะคะทุกคนก็คือว่าให้ซื้อลิปแมตต์รีสิสแตนนะคะ 6 แท่งสีใดก็ได้นะ ครั คะ บ แล้วก็ใช้โค้ดในไลน์ที่เป็น 20%นะคะ 20%เฉพาะในไลน์เท่านั้นแมตต์รีสิสแตนสีใดก็ได้ 6 แท่ง 20%หมายถึงว่าใช้โค้ดในไลน์ที่ลด 20%นะคะขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 3 นะคะ เป็น 5 ออเดอร์แรกนะคะ ที่ชำระเงินตอน 1:55 อีก 5 นาทีนะคะ1:55 แล้วก็ที่สำคัญนะคะลุ้นพาราลอยด์ได้แล้วก็ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรอย่าลืมกดรับของแถมไปด้วยนะคะ ซึ่งของแถมก็คือจะได้รับเป็นกระเป๋าใบนี้ แล้วก็จะได้ลิปเบลนเดอร์ไปด้วยนะคะเรามาเล่นเกมซะหน่อย โอเค มีเธอเลือกเลขมา 2 เลข1ถึงเท่าไหร่นะ1ถึง10จะเป็นกิจกรรมมาที่ 2 จะเป็นสถานที่แล้วเธอก็ต้องเลือกสีลิปให้ตรงกับ เธอ ฉันก็ได้เพราะตอนนี้ฉันไม่มีปาก กับซีดูเอชันเรา โอเค ผมเอาเลยนะ งั้นเลือกเลยนะ 7 อีกอันเป็น 2 ครับ ใส่เดรสกระโปรงยาวสีเหลืองเฉดเลมอน ไปถ่ายรูปโฟโต้ชูตกับครอบครัวแฟน โอ้โห โอ้โหยากว่ะ มิกเธอต้องเลือกให้ฉันแล้ว โอ้โห ฉันใส่เดรสสี ยาก เลมอนฉันใส่เดรสสีเลมอน ไปถ่ายรูปกับครอบครัวแฟนคง เกลียด ไม่ได้ เกลียด จอ ตรงสีเลมอนจริงว่า จริง แบบใส่เดรสไปหาแฟนไม่ติดเลย เออ แต่พอเป็นสีเลมอนคือยากเลย เราไปเจอครอบครัวแฟนด้วยนะเรื่องของเรื่องอ่ะ ถ่ายรูปด้วยนะเว้ย ไม่ใช่แบบไปเจอเฉยๆ ไม่ได้ใช้ นะ คำว่าแบบไปเจอใช้คำว่าโฟโต้ชูต ตายแล้ว เธอรีบเรื่องหน่อยเถอะ โฟโต้ชูตเลยเหรอ เฮ้ยมิกอะไรอ่ะแกเรื่องหน่อยดิฉันแอบใบ้ว่าฉันคู่ไลท์นะ คูไลท์เหรอ อะไรอ่ะ ถ้าคูไลท์ผมว่า 625 เฮ้ยเธอมันใจดีว่ะ เฮ้ย จริงเหรอ เธอมันเลิศบ่าว่าฉันกำลังทาพอดีเนี่ยเห็นไหม ทาเธอ เตรียมนะว่ามีเขาไม่ได้รู้เมื่อก่อนว่าฉันชอบ25หา หนูดูไม่ค่อยอยากทาเลยเนาะ ฉันชอบมากเลยเนี้ยจริงๆก็คู่กับลิปแต่เดรสสีเลมอนนะเนาะ
อืม มันก็ต้องแบบระดับหนึ่ง ไม่แล้วพอเขาใช้คำว่าไปเจอครอบครัวแฟนมันก็จะเป็นสิ่งที่ฉูดฉาดมากไม่ได้ด้วยอะไรเงี้ย จริง เพราะว่าเป็นโฟโต้ชูตด้วยอะไรเงี้ยเครียด โอ้โหเป็นโจทย์ที่ยากนะ อัน จริ นี้ ง ถ้ามาพูดจริง ๆ แล้วว่า แต่เราจะต้องใส่ชุดสีเลมอนไปเจอครอบครัวไปถ่ายโฟโต้ชูตกับครอบ อาจ ครั จะ วแฟน ธี ทำ ม ไม ไง ยกเว้นทุกคนใส่ชุดสีเลมอน แฟนอาจจะเป็นเจ้าของสวนเลมอน ก็จริง ก็อาจจะได้ใส่เดรสสีเหลืองใช่ไหม หรือนี่จะเป็นการบอกใบว่าฉันให้แฟนเป็นเจ้าของสวนเลมอน แล้วยังไงไม่ดีเหรอฮะ ไม่มีใครห้ามใครเลยอ่ะช่วยบอกหน่อยว่ามันเป็นไปไม่ได้อ่ะ เป็นไป อ่ะ ได้ ถูกถ้าเราเชื่อ ดี๋ยวก็มี นี่เบอร์ 625 เห็นไหมดูแบบ เป็นคนดีเจอแล้วสวัสดีค่ะกิจการขายดีไหมคะ ช่วงนี้ดูแบบเอ้ยนิสัยดีขึ้นมาเลย เอาล่ะ แต่สีมันทำให้เธอดูแบบเป็นคนซอฟต์หวานเนอะ คือเมื่อกี้แบบเหมือนคนตายอ่ะ แล้วแบบมันนั่งอยู่ตรงเนี้ย โอ้ย แล้วมิกมาแบบมิกฉันช่วยชีวิตแล้วดิ เออ มิกเคยมอรบ บ้าบอ เออ สวยทั้งลิปสวยทั้งคน เอ้ย เอ้ย ชมใครอ่ะ สวยมาก หล่อไปไหนพ่อ ม เฮ้ย แต่ว่ามิกจริงๆ เธอหน้าตาดีมาก เฮ้ย รู้ว่า แก ฉันน่ะ ก็ชมมาเลย ไม่ฉันนี่ฉันเผยไต่เลยนะ เพราะว่าฉันเพื่อนเธอฉันพูดเลย ฉันน่ะคุยกับจอฮอตัวย่อนะนามสมมติจอฮอ อือหือ แล้วก็ดิสคัสกันว่าแบบไอ้มิกนี่มันโชคดีนะ เพราะหน้าตามันดี แบบเอนไปทางแบบหล่อก็ได้ น่ารักก็ได้แบบแล้ว personality มันก็เป็นคนแบบแปลกๆ นึกออกปะหมายถึงแบบ one of a kind นะมันไม่ได้มีคนแบบนี้บ่อยๆเนอะวะที่หนึ่งหน้าตาดีที่เอนไปทางหล่อก็ได้ไปทางน่ารักก็ได้ อือหือ แล้วเป็นคนแปลกๆ ที่มี personality ที่ค่อนข้าง unique เขาเรียกว่ามีคาแรคเตอร์ เป็นคาแรคเตอร์ที่ค่อนข้างน่ารัก แล้วก็น่าเอ็นดูก็เลยรู้สึกว่ามันโชคดีมากเฮ้ยอยู่ดีเป็นไรอวย เราเล่นน้ำที่ทั้งหมดไม่ได้มีความจริงเลย อ้าวพูดทำไมวะปวดหัว ฉันพูดจริงพูดจริง โอเค พูดจริง ลูกเราบอๆนิดนึงนะแบบ เราก็เป็น ก็ค่ะ อะไรอย่างงี้ไม่เป็นไรก็ลองดูนะคะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแบบเอาสนุกไม่ต้องซีเรียสนะคะเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ กันนะครับทุกคน ยังไม่ปิดไลฟ์นะพูดไปก่อนเอาอีกสักหนึ่งซิท หนึ่งซีดอ่ะคุณตอนนี้คุณมั้ง ผมหมอ เออ 2 9 เต้นในปาร์ตี้วันเกิดของเพื่อน ที่รูฟท็อปในฐานะเจ้าของร้าน ก็คือเจ้าของร้านเต้นอยู่ที่รูฟท็อปของตัวเอง แต่ว่าเป็นงานมันเกิ ปา ด เติม เพื่อ เพื่อน น ก็คือต้องให้ฉันเลือกค่ะ แล้วมีท่าเหรอ โอ้โหพี่ลินฉันช่วยเธอสุดๆเลยนะเมื่อกี้เอาดี หรอ ๆเธอฉันเลือกอะไรให้เธอในเรื่องของอะไรอะ เอางี้ดีกว่า เพราะว่ามีเป็นเพื่อนที่น่ารักของวินเลยก็ต้องเลือกสีนี้อยู่แล้วใช่ปะเราเล่น ไม่แต่ว่าเรามาวิเคราะห์สถานการณ์ก่อนเราเป็นเจ้าของ อย่า ร้าน ลืมว่าเราเป็นเจ้าของร้าน เพราะฉะนั้นและเราอันเนี้ยเป็นงานเอาก่อน แต่เราเป็นงานวันเกิดเพื่อนถูกต้อง เพราะงั้นเราจะสีเด่นไม่ได้ เฮ้ยถูกแกคิดเหมื เรา อนฉั จะ น ต้อง เล สีกล ย มกลืนเนอะแบบว่าให้แบบเจ้าของ ให้เกียรติเพื่อนนิดนึง ใช่ เออ แต่เราจะธรรมดาก็ไม่ได้ ถูกเพราะเราเป็นเจ้าของร้านไง แล้วเราเชื่อว่ามีกับเป็นดาวเด่น โอ้โห ถ้าเกิดว่ามีเดินเข้าไปนะ all eye on Nick เลย เพราะฉะนั้นเลือกเบอร์นี้เลย 245 อุ้ยแจ๋วไปปะเอางี้เอาแบบที่มิกบอกว่ามิกชอบท่าออกงานบ่อยๆ645ป่ะ แต่ว่ามีท่าแบบจุบจิบพอโอเคป่ะ ได้อันไหนครับ นี่ ได้ มันน่ารักนะอ่ะเอาพวงโตรงมันน่ารักนะแค่นิดเดียวพอ รู้แล้ว แค่นิดเดียวนะอย่าเผลอไผ่นะ เห็นว่ามันสวยแล้วแบบทาแบบจัดเต็มมาก โอเค เพราะว่าคุณต้องยกความดีความชอบให้เขาเพราะสีเขาเป็นสีแมตต์แล้วแบบเม็ดสีเขาเยอะจริงๆคือต้องทานิดเดียวนะถ้าเป็นแบบว่า มีคนบอกว่าหล่อมากให้ไงก็รอด
แล้วเหรอ อ่ะ เอางี้กันเมม อ่ะ เมมคุณมีคุณเมม อันนิดนึงก็ได้ เดี๋ยวก่อน ไม่เห็นนะ พอ โอเค ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าคุณเมย์เขาเป็นผู้ชายเป็นสุภาพบุรุษนะคะแล้วก็ต้องให้เขาทาแบบว่าดูซอฟต์ๆเนี่ยมันน่ารักอ่ะแกนึกออกปะเฮ้ยเป็นเกินแล้วคุณนาหนูมีคนบอกน้อยไปไม่เอา เธอจะทาไป 3-4 ชั้นแล้วตอนนี้เพราะฉะนั้นมันน่าจะเริ่มเยอะแล้วแหละนะ มันบ ฮะ อกว่าทำดีๆเราเป็นดารา ชอบมากเลยประโยคเนี้ยทำดีๆเราเป็นดารา จริงเห็นปะสีเขาจะมีติดความเข้มขึ้นกว่าเมื่อกี้นิดนึงเออ มันเป็นน่ารัก อืม เอางี้ถ้าเกิดว่าพี่มีไม่มั่นใจพี่มีก็เมมออกด้วยทิชชู่อังตรงอันนี้พูดตามซิทูเอชั่นจริงเลยนะ มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วเวลาเราทาสี ใช่ครับ เกินแล้วอย่างเงี้ยวันนี้มิกทาไปแล้ว3 รอบ 4 รอบแล้ว มันก็ต้อง คุณมิกเมมได้ ความเข้มขึ้นอย่างเงี้ย เมมหรือเช็ดนั่นน่ะ แม่ เราก็ชีวิตจริงเกิน ก็ชีวิตจริงไง รู้ไม่แต่ว่ามันพอดี แต่ว่าพอ ทำไงขออนุนะครับ ทุกคนขออนุนะครับ โอ้ยเจอแล้วพี่ลิน เป็นไรเอ่ยนี่ตรงนี้เช็ดแค่นิดเดียวนะค ต รั รง บ นี้ ให้มันแบบเข้าไปตรงนี้ขอโทษนะขอทิชชู่ที่ติดปากออกมันไม่ออก คนอะไร เธอจะต้องหยิบเอง คนอะไร เธอก็เคยกินทิชชู่ค่ะ ผมไม่ตั้งใจกินอ่ะ เธอกินทิชชู่ฉันจำได้อยู่เลยว่าเธอชอบกินทิชชู่อ่ะจริงๆมันไม่ได้ชอบกินหรอกนะมันเธอรู้ป่ะตอนนั้นที่อ่านหนังสือฉันดูไลฟ์เธอด้วยเว้ย หรอจนถึงตี 3 ตี 4อะนะ ไม่ถึงแต่ว่า ไม่ถึง ก็นานพอสมควรแล้วฉันก็ อ่าฮะ บอกเพื่อนทันว่าแกมีกินทิชชู่ แล้วจังหวะกินทิชชู่แล้วแบบไม่อยาก เราไม่ รู้ว่ากูกินนะกูกินทิชชู่มันเข้าปากแล้วแบบทำไง โคตรบ้าแล้วตอนนั้นแบบแล้วมันมีคนชอบที่แบบตัดมาลงแบบให้มันสั้นๆอ่ะ แล้วมันเป็นแบบฉันจำได้เลยนะเว้ยเขากินเข้าไปแล้วแบบ ใช่แล้วหน้าแบบ แล้วทำไมแบบทำมันไม่รู้สึกอะทั้งที่จริงๆหนูจะชู้ค่ะ หนูไปเลยหนูเหี่ยวก็กินยูโรค่ะงงนะคะไม่เป็นไรหรอกมันก็เป็นอีกหนึ่งตำนานไงทุกคนอ่ะอุ้ยเวลามันเดินมาเร็วจังเลยอ่ะนี่เรา อุ้ย พูดไปเรื่อย จะหมดแล้วเหรอเนี่ยอ่ะ พูดอะไรกันอ่ะเอางี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะกับ Lip Matte Resistant นะคะ ใครขอย้ำเลยนะคะว่าใครที่กำลังมองหาลิปนะคะที่1ติดทน ใช่ เป็นลิปแมทที่ติดทนแต่ยังเบาสบายปาก และเกลี่ยง่าย ใช่ และสีแบบ blendable หมายถึงว่าเราสามารถทาได้ทั้งแบบ blend แล้วก็ทาได้แบบเต็มปากนะคะทุกคน ครับ อย่างแนะนำจริง ใช่ที่สำคัญเขามีไฮโดร Hyaluronic นิกแอซิ acid ดซึ่งเหมาะสำหรับคนที่มีผิวปากที่แห้งนะครับแล้วเราสามารถใช้ได้ทุกวันจริง ครับ อันเนี้ยการที่เรามีผิวปากเขาเรียกว่าสุขภาพผิวปากที่ดีอ่ะมันทำให้เวลาเราแต่งหน้าแล้วมันดูแบบโอ้โหคุณสวยได้ขนาดนั้น จริง คุณแบบกินน้ำวันละ8 แก้ว ถูกต้อง รู้สึกว่ากินน้ำครบแบบจำนวนที่ต้องการอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการที่เราทาลิปมันทำให้เราเหมือนแบบมีความมั่นใจมากขึ้น จริง สำหรับคนที่แบบ ฉันเห็นด้วย เราอาจจะไม่มั่นใจในสีปากของเรา ฉันเห็น การ ด้วย ที่เราทาลิปเนี่ยเหมือนจะเป็นการเสริมสร้างความมั่นใจขึ้น แล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเรามันดูสว่างสดใสขึ้น จริง แล้วก็ทำให้สุขภาพเราดูดีขึ้นด้วย จริง อืม ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าการทาลิปมันมั่นใจค่ะได้แบบมัน แค่ ทำให้เรามั่นใจขึ้นจริงๆ แล้วซึ่งทุกๆการสีที่มันทาไปหรือว่าเขาเรียกว่าความเข้มของการทาลิปอะลุคเราก็ต่างขึ้นนะ ถูก มันจะได้เห็นความแตกต่างของตัวเรา เราจะมีความสนุกกับการแต่งหน้ามากขึ้น ครับ และทำให้ความรู้สึกในการแต่งหน้าของเรา มันไม่เบื่อแล้วก็ไม่ซ้ำซากแล้วไม่จำเจแน่นอน ครับผมนั่นคือในส่วนของลิปสติกนะคะทุกคนก่อนที่เราจะไปเรามาพูดถึงอีกผลงานของมิกที่ อ่าฮะ เปิดกล้องใช่ไหม กับอุ้ย ก็เวิร์กช็อปเวิร์กช็อป เวิร์กช็อปไปแล้วเรื่อง acting ไปแล้วครับ อืม ผมก็กำลังจะเปิดกล้องเร็วๆนี้ครับกับเรื่อง ครั อบ สังเลิฟ อดซังเลิฟมันเป็นคือเรายังไม่เคยคุยกันเรื่องอดซังเลิฟเลยปะคือหมายถึงว่ามันเป็นคอมเมดี้น่าจะเรื่องแรกเลยป่าวะของเธออะ มันเป็นคอมเมดี้ที่แบบไม่มีจังหวะหยุดอ่ะ เออ วันนั้นคือนั่งอ่านกัน ถ่วงๆ คือทุก ใช่ปะ ซีนมันเป็นคอมเมดี้คือผมรู้สึกว่าคนดูน่าจะชอบแล้วคือ ม ผมอ่ะเป็นคนที่ชอบมากแล้วก็ พอได้อ่านบทแล้วรู้สึกว่าคนที่ชอบอะไรแบบว่าชอบคอมเมดี้ ครับ ชอบเรา ชอบเรา แล้วก็ป็น ด้วย ชอบเราด้วยแล้วก็เหมือนแบบอยากลองดูคอมเมดี้สักครั้งหนึ่ อื ง ม ผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจและที่สำคัญเราได้นักแสดงที่แบบเก่งๆ มา อึ้ เล่น ง ด้วย ค่ะ เยอะมากผมบอกไม่ได้ว่าเป็นใครอี ร ก อ แต่ว่านอกจากพี่ชาคิดที่แบบ อืม เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่แล้ว อืม เดี๋ยวจะมีคนที่รุ่นใหญ่เหมือนกันแล้วแบบ เอา พอทุกคนมา แล้ว ทุกคนจะต้องเซอร์ไพรส์แล้วทุกคนจะต้องแฮปปี้กับการดูเรื่องนี้ แล้วก็ อืม หวังว่าทุกคนอ่ะจะติดตามเรื่องนี้เพราะผมอยากให้ทุกคนดูจริงๆฉันว่าทุกคนอึ้งอะตอนที่ดูในเทรลเลอร์อะเห็นชาคิดพวก
แล้วพี่ชายคิดเล่นดีมากเอาดีๆก็แบบคือเขาแบบเซนส์ดีสุดๆเลย เอ นี่ อย คือไม่ แต่ว่า คือเราไม่เคยเจอแบบนักแสดงรุ่นใหญ่มาแบบว่า เหมือนเล่นซีรีส์แนว เดี๋ยว แบบ รอดู แนวนี้ มีอีก เรอดูแล้วกัน มีอีก มันน่าจะต้องมีความแบบ อืม สนุกสนานที่เกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของมิกนะคะ ที่สามารถไปติดตามกันได้ จะได้ดูเมื่อไหร่อ่ะ จะได้ดูเมื่อไหร่ถ้าตามปลายปีนี้แน่นอนจ้าชอบมาก มีคนส่งซิก มี นะ คน คะ ส่งซิกแต่ว่าปลายปีนี้แน่นอนทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าก็เปิดกล้องแล้ว แล้วก็เดือนหน้าว่ะอีกไม่นานนี้เลยอีกไม่นานนี้เลยอาจจะวีคหน้า2 วีคอะไรประมาณนี้ก็ถ่ายแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวจะ สักวันหนึ่งอ่ะ ใกล้มากอ่ะตอนเนี้ย ใกล้สุดๆแล้วแหละแล้วเดี๋ยวจะรีบถ่ายแล้วจ้า ครับ แล้วก็เดี๋ยวรอผ่านโปรเซสการตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะได้ดูกันประมาณปลายปีครับผม รอดูกันได้เชื่อว่าจะต้องสนุกแล้วก็จะต้องเป็นแบบเอลเมนต์ใหม่ของเอิร์ธมิกเลยอ่ะคือจริงๆเราเอิร์ธมิกคือเล่นดราม่าแบบน้ำตาถึงมาโดยตลอดทุกๆเรื่องขนาดพี่วินลินกัวคือนึกออกว่าขนาดเป็นพล็อตสลับล่างที่รู้สึกว่าจะต้องมีความแบบกระปองกระแปงตลกเข้ามาบ้างก็ยังต้องร้องไห้ ก็ยังต้อง จะต้องดราม่าคิ้วผูกโบทุกเรื่องแต่ว่าเรื่องนี้ เป็นชาเลนจ์ใหม่แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆ ครับ อืม ลอง ลอง ดู ลอง ถ้าใครไม่ดูงง เพราะว่ามีคุณสมบัติเยอะมากชอบคอมเมดี้และที่สำคัญคือชอบมิก เพราะฉะนั้น ไม่ ไปดู เพราะว่า กันนะทุกคน แบบว่าอันนี้หมายถึงว่าแฟนคลับที่ติดตาม ผมรอดูเลย แล้ว ครั ก็ บ อยากหมายถึงคนนอกด้วยที่แบบใครอยากดูคอมเมดี้อะไรอย่างเงี้ย ครับรอดูเลยนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่จออทวไม่ ทีม MTV เดี๋ยวบอก 25เปล่าหรือเปล่า ยังไม่ผมก็ไม่รู้ ยังไม่บอกยังไม่รู้รอติดตามแล้วกันนะคะ รอวันที่เขาประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่าได้ดูที่ไหนนะคะ แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้มิกฝากผลงานอื่นๆนอก ครั จา บ ก ผม เรื่องนี้ ก็เดี๋ยวอย่างที่รู้ไปว่าโอซังเลิฟนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีรายกา บอก ร ไม่ได้อะดิพี่ส้มยืนนะคะแบบก็มีรายการแล้วเดี๋ยวมีผลงานต่างๆเนี่ยแหละเร็วๆนี้อาจจะมีอีเวนต์เร็วๆนี้ก็ได้ใครจะไปรู้ มากมาย นั่นแหละมากมายนะครับก็ฝาก อืม ทุกคนติดตามด้วยนะครับ อืม ส่วนจริงๆ วันนี้ก็ขอบคุณ L'Oreal มากนะครับ วันนี้รู้สึกดีใจมากได้มาเป็น Beauty Blogger ในการ Beauty ขาย Blogger ลิป อีกแล้วนะคะ เพราะว่า ห่างขายดี เออ สนุกมากแล้วก็ อืม จริงๆนะอยากจะทาลิปให้คุณลินทุกสีเลยแห ไม่ ละ ต้อง แต่ ดีกว่า ด้วยเวลาที่มันมีจำกัดอะเนาะ ก็เลยได้แค่นี้ แต่ว่าผมรับรองเลยนะว่าทุกสีเนี่ยทุกคนซื้อไปแล้วทุกคนจะต้องประทับใจแล้วก็ ถูกต้อง แบบใช้แล้วมันคุ้มค่ากับทุกเม็ดเงินที่เสียไปจริง อืม ๆ นะคะใครที่ได้นะคะก็อย่าลืมทากันแล้วก็มาพบเจอมิกกันได้นะคะไม่ว่างานใดก็ตามนะคะ จ้า ฝากด้วยนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่ยังไม่ได้ติดตาม Instagram ของ อ่าฮะ มิกซิล ได้ นะคะก็ไปติดตามเอางี้ถ้าชอบพอหล่อให้ติดตาม IG แต่ว่าถ้าอยากเห็นคาแรคเตอร์ให้ไปที่ X เราจะเห็นเลยว่าแท้จริงแล้วมอซอเป็นคนแบบไหนเป็นคนเป็นคนน่ารักไงเป็นคนน่ารักเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่าพูดนะคะ เราเป็นยูนิคไง อืม ตัวซีเคร็ตรู้จักปะ INF ISFJ ISFJ INFJ หรอ INFJT โอเค ยากละครับ ทุกคนครับ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีครับ ประกาศผลรอยที่ X ของ L'Oreal Paris นะคะ วันที่ 14กุมวันวาเลนไทน์หรอ อ๋อ 14ทุกคนรู้แค่ว่าตอนนี้มิกหยิกอยู่อะว่าตอนนี้มิกหยิกอยู่อะ14 สิงหาคมนะคะ บ๊ายบาย ทุกคน ขอบคุณครับ